เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วครับในการเมืองไทยกับการประกาศยุบสภาแบบที่หลายคนก็คาดไม่ถึงในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยครับว่าอะไรคือเบื้องหลังการตัดสินใจที่สั่นสะเทือนไปทั้งประเทศครั้งนี้และที่สำคัญมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับครับวันที่11ธันวาคม2568คือวันที่ต้องจดจำไว้เลยในง่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยเพราะเป็นวันที่สภาผู้แทนราษฎรถูกยุบลงอย่างเป็นทางการซึ่งก็เท่ากับว่าประเทศไทยกำลังจะต้องเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งครั้งใหม่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับเอาล่ะครับนี่คือสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเราจะมาไขปมกันว่าทำไมถึงต้องยุบสภาในเวลานี้มีเกมการเมืองอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วสถานะของรัฐบาลที่เรียกว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยมันเป็นยังไงและปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องเศรษฐกิจและความขัดแย้งล่ะจะส่งผลแค่ไหนและสุดท้ายเราจะมองไปข้างหน้ากันครับว่าก้าวต่อไปของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรโอเคครับเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้กันเลยดีกว่าว่าการตัดสินใจยุบสภาครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใครเป็นคนตัดสินใจแล้วขั้นตอนมันเป็นมายังไงทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลตัดสินใจทูลเกล้าขอพระราชทานพระราชกฤษฎีกายุบสภาครับซึ่งถือเป็นการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารและพอมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมาก็เปรียบเสมือนเป็นสัญญาณสิ้นสุดการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้อย่างเป็นทางการทันทีคำว่ายุบสภาเนี่ยฟังดูอาจจะใหญ่โตนะครับแต่ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยมันก็เหมือนกับการกดปุ่มรีเซ็ตการเมืองครั้งใหญ่เพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนไปเลือกตั้งกันใหม่แล้วก็ได้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศนั่นเองครับและนี่แหละครับคือคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดทำไมต้องเป็นตอนนี้ในช่วงเวลาที่ประเทศก็มีเรื่องท้าทายหลายอย่างรออยู่อะไรคือเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้รัฐบาลเลือกที่จะเดินเกมที่ค่อนข้างเสี่ยงแบบนี้ผมว่าหลายคนก็คงจะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันมีอะไรกันแน่อะไรคือแรงกดดันหรือสถานการณ์ที่บีบคั้นให้ต้องตัดสินใจแบบนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับคือต้องบอกว่าณเวลานั้นเนี่ยรัฐบาลเหมือนอยู่บนเรือที่กำลังเจอพายุ3 ลูกซ้อนเลยครับไหนจะเรื่องความตึงเครียดที่ชายแดนที่ระอุขึ้นเรื่อยๆในสภาเองก็กำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแถมยังมีแรงกดดันจากฝ่ายค้านที่จ้องจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าเจอมรสุมรอบด้านเลยครับแต่มันอาจจะไม่ใช่แค่การหนีปัญหานะครับในมุมมองของนักวิชาการบางท่านเขามองว่านี่คือการเดินเกมคือการคำนวณมาแล้วเป็นการชิงลงมือก่อนที่สถานการณ์จะแย่ไปกว่านี้หรือก่อนที่ความนิยมจะลดลงไปมากกว่านี้แถมยังมีการวิเคราะห์ด้วยว่าสถานการณ์ชายแดนอาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการเมืองในช่วงเลือกตั้งได้ด้วยพอสภาถูกยุบไปแล้วเนี่ยรัฐบาลเดิมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่สถานะจะเปลี่ยนไปกลายเป็นรัฐบาลรักษาการซึ่งอำนาจหน้าที่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกับว่ายังต้องทำงานต่อนะแต่มีข้อจำกัดเพียบเลยเรามาดูกันครับว่ามันคืออะไรถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับรัฐบาลรักษาการก็เหมือนผู้จัดการชั่วคราวที่เข้ามาดูแลให้งานมันเดินต่อไปได้ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนผู้บริหารชุดใหม่นะครับคือทำได้แค่งานรูทีนงานที่จำเป็นแต่จะไปอนุมัติโครงการใหญ่ๆหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญที่มีผลผูกพันไปถึงรัฐบาลหน้าเนี่ยทำไม่ได้ครับภาพมันต่างกันลิบลับเลยครับรัฐบาลปกติที่มีอำนาจเต็มเนี่ยเหมือนรถที่วิ่งได้เต็มสปีดอยากจะออกนโยบายใหม่อนุมัติงบก้อนโตแค่ไหนก็ทำได้แต่พอเป็นรัฐบาลรักษาการปุ๊บเหมือนโดนจำกัดความเร็วไว้เลยครับทำได้แค่ประคองสถานการณ์ให้มันเดินหน้าไปได้เท่านั้นเองและผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงล่ะมันกระทบกับชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงโครงการที่หลายคนรอคอยอย่างคนละครึ่ง plus เฟส 2ก็ต้องเบรกไปก่อนโครงการดีๆอย่างทีซ่าที่จะช่วยเรื่องการออมก็ต้องหยุดไว้ก่อนแม้กระทั่งการจะใช้งบฉุกเฉินก็ยังต้องไปขอกกต.ก่อนเลยครับมันคือช่วงที่ทุกอย่างต้องชะลอตัวลงจริงๆแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะนอกจากปัญหาการเมืองในบ้านแล้วเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันประเทศไทยยังต้องรับมือกับแรงกดดันจากข้างนอกอีก2ด้านใหญ่ๆเลยซึ่งทำให้สถานการณ์โดยรวมมันเปราะบางมากขึ้นไปอีกสถานการณ์ของไทยตอนนี้นี่บอกตรงๆว่าเหมือนกำลังเดินไต่เชือกอยู่เลยครับคือด้านหนึ่งก็ต้องจัดการเรื่องการเมืองภายในจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อย
แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องรับมือกับความขัดแย้งที่ชายแดน และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่พร้อมจะฉุดเราลงได้ทุกเมื่อ ตัวเลขที่เราเห็นอยู่นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษนะครับ แต่มันคือชีวิตคนจริงๆ คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ความขัดแย้งที่ชายแดน มันสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ มันตึงเครียดและอันตรายแค่ไหน แล้วสงครามสมัยนี้มันไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบอย่างเดียวนะครับ มันมีสงครามข้อมูลข่าวสารด้วย อย่างที่โฆษกกองทัพออกมาพูดเลยคือ มีการปล่อยข่าวปลอม ภาพตัดต่อเพื่อสร้างความเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาแบบนี้ การเช็คข่าว ตรวจสอบข้อมูลก่อนจะเชื่อหรือแชร์ต่อ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ แต่ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้ ก็พอจะมีข่าวที่ทำให้เราใจชื้นขึ้นมาได้บ้างครับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังคงคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2569 จะยังเติบโตได้ที่ 1.6% ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกว่าพื้นฐานเศรษฐกิจของเรายังพอไปไหว แต่แน่นอนครับว่านี่เป็นแค่การคาดการณ์อนาคตยังต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไป มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เรามองย้อนกลับไปดูสาเหตุและผลกระทบกันแล้ว คราวนี้เราจะมามองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าแล้วจากนี้ไปประเทศไทยจะเดินไปทางไหนต่อ ตอนนี้ต้องบอกว่านาฬิกาของรัฐธรรมนูญเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะต้องจัดการเลือกตั้งให้ได้ภายใน 45-60 วันหลังยุบสภา ซึ่งก็จะไปตกอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้แหละค่ะที่เราจะได้ไปเข้าคูหากันอีกครั้ง มีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งครับ เขาไปศึกษามาแล้วพบว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ต่อให้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ แต่แนวนโยบายบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งหรือความมั่นคง มักจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก เพราะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และมีปัจจัยต่อเนื่องมาจากรัฐบาลก่อนๆครับ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้คิดก็คือ การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ จะเป็นคำตอบที่นำประเทศไปสู่เสถียรภาพได้หรือไม่ หรือมันจะยิ่งนำไปสู่ความไม่แน่นอนที่มากขึ้นกว่าเดิม นี่คือโจทย์ใหญ่ที่อนาคตของประเทศไทยแขวนอยู่ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ